นนี้มันเป็นตับชาอะไรอย่างปลาล่ำดอก มันมีสมุนไพรอะค่ะมันมีหญ้าหวานตัวนึงอัญชันตัว ย่าหวานอัญชัน ค่ะ ใบเตยก็ต้อง ใบเตยตัว อ๋อตอนยกด้วยนะ ใช่ไหม